ดีทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปน้าหน่อยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน4ลิตรบรรจุเครื่องปรุงที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีนี้นำตัวเนื้อพลาสติกของแกลลอนกลับมาใช้ประโยชน์กันนะครับผมลดโลกร้อนได้ครับลดจำนวนปริมาณขยะในการทิ้งได้นะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน4ลิตรครับผม